วัสดีครับนะครับนะวันนี้ครับสีผ้าแลนด์เมาครับพี่น้องนะครับหลังโรงงานพี่น้องขับรถมันแห้งเนาะรถแห้งพี่น้องครับที่ผู้ต้องเรียนครับผมตัดขึ้นเลยเนาะครับผมนะครับเตานักขัดเดียวพี่น้องต้องรถสอบพี่น้องนะต้องพี่น้องครับ